สวัสดีครับอยู่กับผมช่อง FC ดูแล้วรถไฟครับตอนนี้ผมพามาดูขบวน811ครับเป็นดีเซลอัตตอมครับที่131นี่ครับรถแรงด้วยครับเป็นรถแค่เปล่าครับไม่มีตู้นี่ครับปีดดังมากว่านะเดี๋ยวนี้สวยดีนะ สวยดิ ช่วยข้างก็มีแปลว่ากล้องอย่าสั่น